วันนี้ Health Station จะพาคุณไปเจาะลึกเคล็ดลับการมีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพ วันนี้เราจะมาไขปริศนาเรื่องฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งของร่างกาย นั่นคือ Growth Hormone หรือฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำสอนดั้งเดิมที่บอกว่าต้องนอนก่อน4 ทุ่มนะ ไม่อย่างนั้น Growth Hormone จะไม่หลั่ง หรือถ้านอนดึกน่าจะแก่ ร่างกายจะไม่โต คำถามคือในโลกความเป็นจริงที่วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปการต้องเข้านอน4 ทุ่มเป๊ะๆยังเป็นกฎเหล็กอยู่หรือไม่แล้วถ้าเรานอนเที่ยงคืนแต่ตื่นสายร่างกายจะยังซ่อมแซมตัวเองได้ไหมวันนี้ผมจะพาคุณไปกลางตำราวิทยาศาสตร์เวชศาสตร์ชะลอวัยดูกันให้ชัดๆว่ากลไกการทำงานของสมองและต่อมใต้สมองในการหลั่งฮอร์โมนตัวนี้มันขึ้นอยู่กับเข็มนาฬิกาหรือขึ้นอยู่กับคุณภาพการนอนกันแน่เพราะความเข้าใจที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณออกแบบชีวิตได้ยืดหยุ่นขึ้นโดยไม่เสียโอกาสในการฟื้นฟูร่างกายครับถ้าพร้อมแล้วไปทำความเข้าใจความลับของน้ำพุแห่งความหนุ่มสาวในตัวเรากันเลยครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องเวลาเราต้องเข้าใจพระเอกของเราให้ลึกซึ้งก่อนครับ Growth Hormone หรือ GH คือเปปไทด์ฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าหน้าที่ของมันไม่ได้มีแค่ทำให้เด็กตัวสูงหรือเจริญเติบโตเท่านั้นนะครับแต่สำหรับผู้ใหญ่อย่างเราๆโดยเฉพาะวัย 30-40 ปีขึ้นไป Growth Hormone คือช่างซ่อมบำรุงระดับเซลล์ที่เก่งกาจที่สุดลองจินตนาการว่าร่างกายเราเหมือนบ้านที่ใช้งานมานานผนังเริ่มร้าวสีเริ่มลอกท่อประปาเริ่มรั่ว Growth Hormone นี่แหละครับคือทีมช่างที่จะเข้ามาอุดรอยรั่วทาสีใหม่และเปลี่ยนอะไหล่ที่พังเสียหายมันทำหน้าที่กระตุ้นการสร้างโปรตีนช่วยเผาผลาญไขมันสะสมเพื่อเปลี่ยนมาเป็นพลังงานเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงและที่สำคัญคือช่วยดูแลความยืดหยุ่นของผิวพรรณดังนั้นการขาดโกรทฮอร์โมนในผู้ใหญ่จึงเท่ากับการเร่งนาฬิกาชีวิตให้เดินเร็วขึ้นแก่เร็วขึ้นอ้วนง่ายขึ้นและป่วยง่ายขึ้นนั่นเองครับความมหัศจรรย์ของโกรทฮอร์โมนคือมันไม่ได้ไหลออกมาเหมือนก๊อกน้ำที่เปิดตลอดเวลานะครับแต่มันจะหลั่งออกมาเป็นระลอกหรือที่เราเรียกว่า pulsatile secretion ตลอดทั้งวันมีการหลั่งบ้างเล็กน้อยจากการออกกำลังกายหรือความเครียดแต่พีคใหญ่ที่สุดหรือ Big Lot ของวันนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรานอนหลับครับและไม่ใช่แค่การหลับธรรมดาแต่ต้องเป็นการหลับในระดับที่เรียกว่า Deep Sleep หรือการหลับลึกเท่านั้นในทางวิทยาศาสตร์เราพบว่าร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมามากที่สุดในช่วงคลื่นสมองแบบเดลต้าซึ่งเป็นคลื่นช้าๆที่เกิดขึ้นในช่วงหลับลึกนี่คือจุดกุญแจสำคัญครับปริมาณโกรทฮอร์โมนกว่า 70-75% ของทั้งวันจะถูกปล่อยออกมาในช่วงเวลานี้เพื่อซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่สึกหรอจากการใช้งานมาทั้งวันดังนั้นสมการความหนุ่มสาวจึงไม่ใช่แค่นอนกี่ชั่วโมงแต่คือคุณหลับลึกได้นานและมีคุณภาพแค่ไหนนั่นเองครับทีนี้เรามาตอบคำถามสำคัญกันครับว่าต้องนอน4 ทุ่มจริงไหมคำตอบสั้นๆคือไม่จำเป็นเสมอไปครับความเชื่อเรื่อง4 ทุ่มมาจากสถิติค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปที่เข้านอนเวลานั้นแล้วเข้าสู่ช่วงหลับลึกได้พอดีกับจังหวะนาฬิกาชีวิตแต่ในความเป็นจริงร่างกายเราไม่ได้มีนาฬิกาดิจิทัลฝังอยู่ที่ข้อมือครับร่างกายรับรู้ผ่านสไลด์และ sleep pressure งานวิจัยสมัยใหม่ยืนยันว่าโกรทฮอร์โมนจะเริ่มหลั่งออกมามากที่สุดหลังจากที่เราหลับลึกไปแล้วประมาณ1 ชั่วโมงไม่ว่าคุณจะเริ่มนอนตอน4 ทุ่มหรือเที่ยงคืนถ้าคุณสามารถเข้าสู่ภาวะ deep sleep ได้ร่างกายก็จะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาเช่นกันครับสิ่งสำคัญคือช่วง3 ชั่วโมงแรกของการนอน the first third of sleep หากช่วงนี้คุณหลับสนิทไม่มีแสงรบกวนไม่มีเสียงดังและร่างกายผ่อนคลายจริงสมองจะสั่งการให้ต่อมใต้สมองปล่อยฮอร์โมนออกมาทำงานทันทีโดยไม่ได้สนใจว่าตอนนั้นเข็มนาฬิกาชี้เลขอะไรครับแม้ผมจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องนอน4 ทุ่มเป๊ะๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะนอนตี 3 ตี 4ได้ตามใจชอบนะครับเพราะเรายังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ชื่อว่า circadian rhythm หรือนาฬิกาชีวภาพซึ่งสัมพันธ์กับแสงอาทิตย์แม้โกรทฮอร์โมนจะขึ้นอยู่กับการหลับลึกแต่ฮอร์โมนตัวอื่นๆอย่างเมลาโทนินหรือฮอร์โมนแห่งการนอนหลับและคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดยังทำงานสัมพันธ์กับเวลาของโลกอยู่ถ้าเรานอนดึกเกินไปจนไปชนกับช่วงเวลาที่ร่างกายเริ่มเตรียมตัวตื่นซึ่งปกติคอร์ติซอลจะเริ่มพุ่งขึ้นตอนเช้ามืดช่วงเวลาในการหลับลึกของเราจะสั้นลงครับ
แปลว่าแม้คุณจะนอนตี 2และกะว่าจะตื่น 10 โมงแต่คุณภาพของการหลับลึกในช่วงตี 2 ถึงตี 5อาจจะไม่ดีเท่ากับช่วง 4 ทุ่มถึงตี 1เพราะอุณหภูมิร่างกายและฮอร์โมนตัวอื่นเริ่มแปรปรวนดังนั้นจุดสมดุลที่ดีที่สุดคือการเข้านอนในช่วงเวลาที่ร่างกายเริ่มง่วงตามธรรมชาติและพยายามรักษาเวลาเดิมๆไว้เพื่อให้วงจรการหลับลึกเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอครับรู้ไหมครับว่าอะไรคือตัวขัดขวางการหลั่งโกรทฮอร์โมนที่ร้ายแรงยิ่งกว่าการนอนดึกสิ่งนั้นคือน้ำตาลและอินซูลินครับมีกฎทางสรีรวิทยาข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือเมื่ออินซูลินสูงโกรทฮอร์โมนจะต่ำเสมอ2 ตัวนี้เหมือนเสือ2 ตัวที่อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ถ้าก่อนนอนคุณทานขนมหวานผลไม้รสหวานหรือแป้งขัดขาวระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นร่างกายต้องหลั่งอินซูลินออกมาจัดการน้ำตาลและอินซูลินนี่แหละครับที่จะไปกดการทำงานของโกรทฮอร์โมนต่อให้คุณรีบเข้านอนตอน3 ทุ่มแต่ถ้าเพิ่งกินทุเรียนหรือชานมไข่มุกไปร่างกายจะวุ่นวายอยู่กับการจัดการพลังงานส่วนเกินจนไม่มีเวลาไปโฟกัสเรื่องการซ่อมแซมดังนั้นกฎข้อสำคัญของการบูสต์โกรทฮอร์โมนคือหยุดกินก่อนนอนอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงเพื่อให้ระดับอินซูลินลดต่ำลงที่สุดและเปิดทางให้โกรทฮอร์โมนทำงานได้เต็มที่ครับแล้วทำอย่างไรเราถึงจะเข้าสู่ภาวะหลับลึกเพื่อกอบโกยโกรทฮอร์โมนให้ได้มากที่สุดคำตอบอยู่ที่ Sleep Hygiene หรือสุขลักษณะในการนอนครับเริ่มจากการปรับอุณหภูมิห้องให้เย็นฉ่ำประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสเพราะร่างกายต้องลดอุณหภูมิแกนกลางลงจึงจะเข้าสู่การหลับลึกได้ดีต่อมาคือความมืดสนิทแสงไฟจากถนนหรือแม้แต่แสงสีฟ้าจากมือถือจะไปยับยั้งเมลาโทนินทำให้เราหลับไม่ลึกจริงๆแล้วแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือเนี่ยตัวดีเลยครับมันหลอกสมองเราว่ายังเป็นตอนกลางวันอยู่ทำให้สมองไม่ยอมชัตดาวน์ดังนั้น1 ชั่วโมงก่อนนอนผมแนะนำให้วางมือถือหรี่ไฟในห้องให้สลัวและอาจจะอาบน้ำอุ่นเพื่อช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อการเตรียมตัวที่ดีจะช่วยลดระยะเวลา sleep latency หรือช่วงเวลาที่กลิ้งไปกลิ้งมาก่อนจะหลับทำให้เราเข้าสู่โหมด deep sleep ได้เร็วขึ้นและได้โกรทฮอร์โมนเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับนอกจากการนอนแล้วเรายังสามารถกระตุ้นโกรทฮอร์โมนได้ตอนตื่นด้วยนะครับวิธีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือ intermittent fasting หรือ IF หรือการทำ fasting ช่วงเวลาที่เราอดอาหารร่างกายจะเกิดความเครียดในระดับต่ำหรือ hormesis ซึ่งจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาเพื่อปกป้องกล้ามเนื้อและดึงไขมันมาใช้งานวิจัยพบว่าการทำฟาสติ้งยาวนาน 16-24 ชั่วโมงสามารถกระตุ้นระดับโกรทฮอร์โมนได้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกวิธีคือการออกกำลังกายแบบ HIIT หรือการออกกำลังกายแบบหนักสลับเบาการที่ร่างกายต้องใช้แรงระเบิดในช่วงสั้นๆจะกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองปล่อยโกรทฮอร์โมนออกมามากกว่าการวิ่งเหาะๆครับดังนั้นถ้าคุณอยากหน้าเด็กหุ่นเฟิร์มลองผสมผสานการทำ IF และการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือ HIIT เข้าไปในตารางชีวิตดูครับสรุปแล้วนะครับความลับของโกรทฮอร์โมนไม่ใช่การเคร่งครัดกับเวลา4 ทุ่มจนเกิดความเครียดแต่คือการเข้าใจกลไกคุณภาพการนอนและสมดุลฮอร์โมนครับคุณสามารถนอน5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนได้ตราบใดที่คุณมั่นใจว่า 1. คุณหยุดกินก่อนนอน4 ชั่วโมงเพื่อให้อินซูลินต่ำ 2. ห้องนอนคุณมืดสนิทและเย็นสบาย 3. คุณนอนหลับได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานพอและ 4. คุณมีการออกกำลังกายและทำ IF ร่วมด้วยอย่าลืมนะครับว่าร่างกายมนุษย์มีความยืดหยุ่นสูงสิ่งที่ทำร้ายเราไม่ใช่การนอนดึกเป็นครั้งคราวแต่เป็นพฤติกรรมการกินมื้อดึกการเล่นมือถือจนตาค้างและความเครียดสะสมต่างหากที่ขโมยความหนุ่มสาวไปจากเราหวังว่าคลิปนี้จะช่วยปลดล็อกความกังวลและช่วยให้คุณวางแผนชีวิตได้ดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Health Station ไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเพื่อสุขภาพที่ดีและอายุยืนยาวไปด้วยกันสวัสดีครับ